สวัสดีครับพี่เพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกระสาบอีกหลายเหรียญอีกหลายรูปแบบนะครับหลายพ่อหลวงนะครับมานำเสนอให้พี่เพื่อนได้รับชมรับทราบเพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่นำมาให้ชมนะครับเป็นชนิดทองคำนะครับก็นำมาให้ดูเพื่อเป็นข้อมูลนะครับเผื่อใครมีสตางค์พอที่จะเก็บสะสมเป็นทองคำนะครับเราก็มาสะสมเป็นเหรียญทองคำนี้ก็ถือว่ามีราคามูลค่าเพิ่มขึ้นสูงมากเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญพ่อหลวงในรายราชการนะครับที่เป็นเหรียญชนิดทองคำนะครับแบบไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นแน่นอนนะครับกับเหรียญพ่อหลวงนะครับเหรียญที่ระลึกหลายพ่อหลวงในรายราชการนะครับก็ถือว่าดีนะครับกับการเก็บสะสมเป็นแบบในรูปแบบชนิดเหรียญทองคำนะครับก็เลยนำมาให้รับชมรับทราบนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับกับใครที่ชอบเก็บสะสมนะครับหรือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งกับการเก็บสะสมทองคำนะครับสำหรับเหรียญที่เห็นในวันนี้นั้นเป็นเหรียญที่ทองคำที่ระลึกทะเลฟูส FAO นะครับ1999นะครับพศ2542นะครับกับเหรียญนี้นะครับสำหรับข้อมูลเหรียญนั้นองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ FAO ได้ถวายเป็นการสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชโดยที่พระองค์ทรงวิริยะอุตสาหะในการเป็นผู้นำในการพัฒนาการเกษตรกรรมและโครงการในพระราชดำรินับหลายร้อยหลายพันโครงการนะครับเพื่อบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ยากจนและผู้ยากไร้ในชนบททางองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติจึงจัดทำเหรียญทะเลฟูสนะครับขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติคุณพระองค์ให้ทั่วโลกได้เห็นผลงานและพระอัจฉริยภาพของพระองค์นะครับผู้ออกแบบเหรียญนั้นคืออาจารย์นนทิวรรณนะครับจันทนพลินนะครับออกแบบโรงกระสาบเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีเป็นผู้ผลิตนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นมีอยู่3ขนาดนะครับมีขนาด50มิลลิเมตรน้ำหนัก60กรัมแล้วก็มีขนาด29มิลลิเมตรน้ำหนัก12กรัมแล้วก็มีขนาด19มิลลิเมตรน้ำหนัก4กรัมนะครับเป็นทองคำทั้ง3เหรียญเลยครับแต่ว่าคนละขนาดกันนะครับมาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับรายละเอียดนั้นนะครับขนาดเหรียญ50มิลลิเมตรนะครับเหรียญใหญ่นะครับน้ำหนักอยู่ที่60กรัมนั้นราคาจำหน่ายจ่ายแจกแรกวันแรกนั้นอยู่ที่ 54,800 บาทครับแต่ปัจจุบันนั้นราคาเพิ่มขึ้นถึง 100,000 ถึง 150,000 บาทนะครับกับเหรียญน้ำหนัก60กรัมขนาด50มิลลิเมตรนะครับและก็ขนาดเหรียญ29มิลลิเมตรน้ำหนัก12กรัมนั้นราคาจ่ายแจกแรกวันแรกนั้นอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ราคาอยู่ 30,000 ถึง 50,000 บาทนะครับกับเหรียญขนาด29มิลลิเมตรน้ำหนัก12กรัมนั้นนะครับเป็นชนิดทองคำเหมือนกันนะครับแล้วก็ขนาดเล็กสุดอยู่ที่ขนาด19มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่4กรัมวันจ่ายแจกวันแรกที่นำออกจ่ายแจกแรกวันแรกนั้นอยู่ที่ 3,700 บาทแต่ณปัจจุบันนี้อยู่ที่ 10,000 ถึง 20,000 บาทเลยนะครับกับเหรียญชนิดทองคำเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองคำที่ลึกทะเลฟูส FAO 1999 พศ 2542 นี้ที่นำมาให้ชมนี้นะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปกลมแบนนะครับวงขอบนอกนั้นเรียบนะครับพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงสะพายกล้องถ่ายรูปขณะทรงงานช่วยเหลือเกษตรกรรอบขอบเหรียญมีข้อความเป็นภาษาอังกฤษโดยรอบนะครับสำหรับลวดลายด้านหลังนั้นกลางเหรียญเป็นรูปเกษตรกรภายในวงกลมสี่เหลี่ยม4วงนะครับมีเลี้ยงปลาทำไร่ทำนาปศุสัตว์รอบขอบเหรียญก็มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษโดยรอบเช่นกันนะครับกับด้านหลังเหรียญนะครับนี่นะครับก็ได้นำมาให้ชมอีก1แบบนะครับเป็นเหรียญชนิดทองคำนะครับแต่ว่ามี4ขนาด4ชนิดราคาอย่างที่บอกสำหรับใครที่ชอบเก็บสะสมทองคำนะครับก็สามารถมาเก็บทองคำเป็นแบบในรูปแบบเหรียญที่ระลึกนะครับได้นะครับถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าได้อีกทางหนึ่งกับการเก็บสะสมทองคำนะครับเรามาสะสมเป็นแบบเหรียญที่ระลึกลองดูนะครับถ้าใครมีสตางค์พอก็สามารถไปตรวจสอบตามกรมธนารักษ์ก็ได้นะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่เป็นชิ้นทองคำที่ออกมาใหม่ๆนะครับที่สามารถจองได้นะครับก็ลองตรวจสอบดูได้กับใครที่ชอบสะสมทองคำนะครับถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งกับการเพิ่มมูลค่าทองคำของเราให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เลยนำมาบอกกันนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครอยาก
ซื้ออยากขายเหรียญนะครับก็สามารถถ่ายรูปเหรียญของตัวเองนะครับโพสต์ขายตาม Facebook ตัวเองก็ได้นะครับถ่ายลง Facebook ตัวเองเสนอขายได้เลยนะครับเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนเห็นและสนใจอยากได้ไว้ครอบครองก็สามารถติดต่อกันเองได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็สามารถถ่ายรูปเหรียญโพสต์ขายได้นะครับใน Facebook ของตัวเองเป็นวิธีง่ายๆนะครับณปัจจุบันกับการซื้อขายของออนไลน์ครับผมและสุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้กดติดตามกด Subscribe กับช่องอัดไทยของเราไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบมาบอกเราเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ